ดูรีวิวกันว่า New CUTEP ในปี 2022 เนี่ยแนวโน้มมันน่าจะมีอะไรบ้างหรือว่าอะไรที่มันอาจจะยังเหมือนเดิมมีอะไรเปลี่ยนไปอะไรที่ควรรู้อะไรที่มันเจอบ่อยๆแล้วน่าจะมีอยู่ในข้อสอบเหมือนเดิมบ้างเรามาดูกันเลยค่ะในคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะชาวจุฬาติวเตอร์ทุกคนค่ะพี่เกดหรือว่าติวเตอร์เกดเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ของข้อสอบ CUTEP ในปีหน้านะคะ2022นั่นเองค่ะทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงจะมารีวิวกันในแนวโน้มของข้อสอบใหม่เหตุผลก็เพราะว่าปกติแล้วนะคะข้อสอบเข้าที่เป็นการวัดผลเรื่องภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยค่ะมันมักจะมีการรีวิวทุกๆแบบ10ปี5ปี10ปีเนี่ยแล้วแต่นะคะทีนี้อย่างที่ผ่านมาที่เคยไปสอบมาเนี่ยมันก็จะยังมีการที่ข้อสอบเก่ากลับมาโผล่ในข้อสอบใหม่ด้วยแต่เพียงแค่ถามไม่เหมือนเดิมแต่คำศัพท์หรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนเลยที่เคยสอบมาเมื่อประมาณ5ปี10ปีที่แล้วแล้วก็เขาก็เอามารีวิวเอามาทำมาเป็นข้อสอบชุดใหม่ขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องมีการแบบว่ารีวิวทบทวนกันนะว่าเพราะว่ามันข้อสอบเนื้อหาเทรนด์ต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทุกๆปีนะคะยุคนี้เป็นยุคที่ทุกอย่างมันเป็นแบบว่าทุกคนเข้าถึงข้อมูลเหมือนกันหมดแล้วก็เทรนด์ยุคใหม่เรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชนโควิดก็ยังอยู่สิ่งแวดล้อมนี่ก็ยังเป็นเทรนด์อยู่นะคะเรื่องราวพวกนี้มันก็จะต้องมีศัพท์เกี่ยวกับพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเนื้อหาข้อมูล passage ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันก็จะยังต้องมีอยู่นะคะสำหรับคลิปแรกนะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของสิ่งที่เราจะบอกบ้างนะคะ What are you going to learn ก็คือเราจะคัดมา3หัวข้อหลักๆที่อยู่เป็นสิ่งที่ฮอตฮิตมากในข้อสอบ CUTEP นะคะนั่นก็คือเรื่องของ idiom นะคะเรื่องของ error แล้วก็เรื่องของ reading question ต่างๆที่เป็นคำถามที่ถาม pronoun ถามนู่นถามนี่ต่างๆนะคะเรามาดูพาร์ทแรกกันเลย idiom ค่ะ idiom ที่พบบ่อย idiom ขาประจำพบบ่อยในข้อสอบไม่ว่าจะเจอข้อสอบรอบนี้รอบนั้นรอบไหนก็มักจะเจอ idiom เหล่านี้นะคะเราก็เลยคิดว่า New CUTEP ก็ยังจะต้องมี idiom เหล่านี้อยู่ค่ะสำนวนแรกนะคะสำนวนแรกเดี๋ยวเราขอซูมภาพเข้าไปชัดๆนิดนึงนะคะซูมรู้จักกันไหมคะคนนี้รู้จักไหมคะรู้จักหัวหน้าฮงไหมเอ่ยหัวหน้าฮงดูชิคนะคะถ้าใครที่ดูเรื่องโฮมทาวน์ชาก็จะต้องรู้จักหัวหน้าฮงของเราแน่นอนค่ะหัวหน้าฮงเนี่ยเขามีอะไรเต็มไปหมดเลยคะเห็นไหมคะเขามีบัตรใบรับรองต่างๆนะคะว่าเขาทำนั่นทำนี่ได้เป็นช่างได้เป็นผู้ช่วยนั่นนี่ได้เป็นคนจับปลาได้เป็นคนทำบัญชีได้ทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะหัวหน้าฮงเนี่ยก็เลยได้ชื่อว่าเป็น a jack of all trade ค่ะ a jack of all trade เนี่ยให้นึกถึงหัวหน้าฮงถ้าใครจำก็นึกถึงหัวหน้าฮงทำไมถึงนึกถึงหัวหน้าฮงเพราะว่า a jack of all trade เนี่ยภาษาไทยก็จะแปลว่าคนที่สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างค่ะหรือพูดง่ายๆก็คือพวกที่เก่งรอบด้านนั่นเอง a jack of all trades นะคะเก่งไปทุกอย่างเลยทำได้หมดทุกจะวิศวะบัญชีเรื่องการแพทย์เรื่องการเงินเรื่องจะทำสวนจะซ่อมก๊อกน้ำจะโบกปูนจะทำครัวทำอาหารทำได้หมดเลยเนี่ยนึกถึงหัวหน้าฮงไว้ค่ะแล้วเราก็จะได้คอนเซ็ปต์ของคำว่า a jack of all trades ค่ะโอเคนะคะสำนวนที่1ผ่านไปมาดูสำนวนที่2บ้างสำนวนที่2ค่ะนี่ break a leg ค่ะดูจากตัวการ์ตูนประกอบนะคะ break a leg ค่ะ break a leg ในที่นี้นะคะเห็นไหมคะเขาทำมืออย่างนี้นะคะแล้วก็ขาเนี่ยเหมือนมีรูปว่าแบบขาเข้าเฟือกกับขาหัก break a leg ไม่ได้แปลว่าทำให้ขาหักนะคะไม่ได้แปลว่าทำให้ขาหักแต่ break a leg ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า
ขอให้โชคดีค่ะคือ good luck นั่นเองนะคะจริงๆเราเบคกับเล็กเวลาเราอวยพรใครหรือว่าจะพูดทิ้งท้ายให้ใครอะค่ะมันเทียบเท่ากับคำว่า good luck หรือว่าขอให้โชคดีค่ะซึ่งเราก็คิดว่าสำนวนเนี้ยมันก็จะเจอบ่อยๆแล้วก็มักจะปรากฏอยู่ใน listening test นะคะเวลาเป็น conversation พูดระหว่างกันเป็นบทสนทนาระหว่างคนสองคนคนหลายคนก็จะชอบมีคำเหล่านี้ที่ฝรั่งชอบพูดนะคะ break a leg good luck ค่ะไม่ได้แปลอะไรเกี่ยวกับการขาหักทำให้ขาหักแต่อย่างใดแต่คือโชคดีนะbreak a leg นะคะสำนวนที่2ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะสำนวนต่อมาค่ะสำนวนที่3 cause an arm and a leg ค่ะเราดูภาพประกอบนิดนึงซูมเข้าไปภาพก็จะเห็นว่าเฮ้ยแขนหายไปขาหายไปเนี่ยเอาแขนขาฉันไปเลยเอาแขนกับขาฉันไปเลย cause an arm and a leg นะคะ cause an arm and a leg เรายกตัวอย่างบ้างสมมติว่าเราเดินเข้าช็อปร้านกระเป๋าไปนะคะเราก็พูดว่า this bag cost an arm and a leg ค่ะกระเป๋าเนี้ยมีราคาเท่าแขนกับขาฉันเลยก็คิดแปลแบบง่ายๆเลยค่ะว่าถ้ามีคนมาขอแขนกับขอขาเราอะเราจะให้เขาไหมคะแขนเนี่ยเอาไว้เขียนหนังสือเอาไว้เซ็นเช็คไว้นู่นไว้นี่ขาก็เอาไว้เดินไว้ไปเที่ยวอะเราจะให้เขาไหมเราก็ไม่ให้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบต้องเอาแขนเอาขาเราไปมันต้องเป็นสิ่งที่มันทำไมคะมีมูลค่ามากๆอ่ะคือแบบมีราคาแพงมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสำนวนหรือเจออะไรที่เขาพูดว่าสิ่งนี้มัน cost an arm and a leg อ่ะมันก็จะแปลว่าราคาแพงมากค่ะราคาเท่าแขนขาฉันเลยนั่นคือราคาแพงมากๆ cost an arm and a leg ค่ะโอเคนะคะไม่ให้ใครแน่นอนค่ะ an arm and a leg ไปดูสำนวนถัดไปค่ะสำนวนถัดไป over my dead body ค่ะ over my dead body ซูมดูรูปหน่อยหนึ่งค่ะ dead body เห็นไหมคะเป็น skeleton เลยเป็นศพเป็นโครงกระดูกเลยค่ะ over my dead body ค่ะทีนี้ over my dead body มันจะแปลว่าอะไรดีอะเนี่ยสมมติยกตัวอย่าง situation ว่าเพื่อนเพิ่งซื้อ Lamborghini มาคันใหม่เลย25 ล้านแล้วเราก็แบบยังไงดีอะอยากยืมไปขับมากเลยอะฉันอยากขับ Lambo อยากจะยืมรถเพื่อนไปขับเลยอะเพื่อนก็พูดกลับมาว่า over my dead body แปลว่าอะไรคะแปลว่าทำให้ฉันตายไปก่อนเหรอหรือว่าแบบไงคะให้ฉันตายเถอะหรือเปล่ารถ25 ล้านอะเราคงไม่ให้เพื่อนยืมไปขับง่ายๆใช่ไหมคะเราก็ห่วงรถมากเราเป็นคนรักรถมากเราก็เลยบอกเพื่อนไปว่าถ้าเพื่อนจะยืมไปขับเหรอ over my dead body แต่ว่าข้ามศพฉันไปก่อนเถอะข้ามศพฉันไปก่อนเถอะก็คือใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อที่แบบว่าเราไม่ยอมให้ใครทำอะไรค่ะเราไม่ยอมให้ใครทำอะไรก็คือจนกว่าฉันจะแบบตายไปจนกว่าฉันจะตายคือไม่ยอมจริงๆนะคะเป็นตายร้ายดีก็ไม่ยอมเราก็คิดว่าเทรนด์ New Sealtep ก็ยังจะต้องมีสำนวนพวกนี้อยู่ดีค่ะมันต้องมีแน่ๆเวลาเอามาพูดใน listening เพราะว่ามันเป็นสำนวนที่ฝรั่งชอบพูดกันนะคะ over my dead body ค่ะต่อมาค่ะสำนวนที่5ค่ะสำนวนที่5 second to none second to none เห็นไหมคะเรามี batch ที่1 batch ที่1อยู่เลยนะคะอันนี้ก็move จากข้อเมื่อกี้มาสมมติว่ายกตัวอย่าง situation เราเดินเข้าไปในโชว์รูมรถเราอยากจะได้รถคันใหม่1คันนะคะเราก็บอกถามหาเซลล์ว่าเซลล์ช่วยแนะนำรถสักคันให้เราหน่อยสิคะเซลล์ก็แนะนำคันนู้นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าไม่เราอยากได้คันที่แบบว่าลดที่สุดแบบเหมือนกับว่าออปชั่นเต็มสตรีมเพิ่ง
รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งออกไม่ซ้ำใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขอให้เซลล์แนะนำรถแบบนั้นให้หน่อยเซลล์ก็พามาที่คันหนึ่งจอดอยู่กลางโชว์รูมเลยเซลล์ก็พูดว่า this car is second to none เซลล์น่าจะหมายถึงอะไรคะรถคันนี้ค่ะ second to none ตรงตามสเปคที่คุณลูกค้าบอกทุกอย่างเลยคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้รถคันใหม่ล่าสุดที่แบบเพิ่งออกออปชั่นเต็มสตรีมแบบเป็นรถที่สุดยอดเลยอย่างเงี้ยนี่คันนี้เลยค่ะคุณลูกค้า this car is second to none ก็คือถ้าแปลตรงตัวเนี่ยแปลว่าไม่เป็นสองรองใครใช่ไหมคะภาษาไทยแปลง่ายๆก็คือว่าเป็นที่หนึ่งค่ะเป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งก็คือที่สุดค่ะที่สุดเลยก็คือสุดยอดเยี่ยมที่สุดคือไม่มีใครเทียบได้นั่นเองรถคันนี้คือที่สุดไม่มีใครเทียบได้นะคะคุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่มีคันไหนก็ทำความเร็วสู้คันนี้ไม่ได้คันไหนก็ออปชั่นสู้คันนี้ไม่ได้คันอื่นสีก็จะไม่เงาเท่าคันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคันนี้ is second to noneที่สุดเลยค่ะที่หนึ่งยอดเยี่ยมที่สุดไม่มีใครสามารถเทียบคันนี้ได้นะคะมัน second to none ก็จะใช้ในบริบทประมาณนี้ต่อมาน่าจะเป็นสำนวนสุดท้ายนะยังไม่สุดท้ายสำนวนที่6เคยได้ยินไหมเวลาใครๆเขาพูดกัน Tom Dick or Henry เนี่ยมีรูปมา Tom Dick or Henry Tom Dick or Henry คืออะไรคือตัวอย่าง situation อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเพื่อนชื่อสมมติเพื่อนชื่ออะไรดีเป็นชื่อสมมุตินะคะสมมติเพื่อนชื่อซอนยาก็ได้ซอนยาเนี่ยเป็นลูกไฮโซเป็นคนที่ช่างเลือกแล้วก็แบบถ้าจะมีแฟนคนนึงเนี่ยซอนยาจะไม่เลือกTom Dick or Henryซอนยาจะต้องเลือกแบบ someone special เดาได้ไหม Tom Dick or Henry หมายความว่ายังไงซอนยาเป็นคนช่างเลือกถ้าเขาจะมีแฟนคนนึงเขาต้องเลือก someone special เขาไม่เลือก Tom Dick or Henry แน่ๆเพราะฉะนั้น Tom Dick or Henry คือซอนยาก็จะแบบมองบนไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย Tom Dick or Henry ก็คือ normal people ค่ะคือ normal people คือคนธรรมดาคือใครก็ได้เหมือนถ้าภาษาไทยก็พูดแบบตาสีตาสาสมศักดิ์สมศรีสมหญิงอะไรแบบนี้คือคนธรรมดาคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้อยู่ในแวดวงชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนธรรมดาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสุภาษิตของฝรั่งที่เขาไว้เปรียบเทียบเหตุผลที่ใช้ชื่อว่าคำว่า Tom Dick or Henry เพราะอะไรคะเพราะว่าชื่อทอมเป็นชื่อที่โหลของฝรั่งดิกก็โหลเฮนรี่ก็เป็นชื่อโหลเขาก็เลยเหมือนกับว่าแบบชื่ออย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นคนธรรมดาเพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจก็จะสนใจแต่คนที่เขามีอะไร someone special เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินสำนวนคำว่า Tom Dick or Henry นั่นก็หมายถึงว่าคนที่เป็นคนธรรมดานั่นเองค่ะสำนวนสุดท้ายแล้วค่ะสำนวนที่7ยังไม่สุดท้ายเราให้ไว้เยอะเลยค่ะสำนวนที่7 I have seen better ค่ะ I've seen better นี่แปลตรงตัวว่าฉันเคยเห็นที่ดีกว่านี้ฉันเคยเจอที่ดีกว่านี้เห็นไหมคะให้ดาวเดียวสมมติเพื่อนชวนไปดูหนังแล้วพอดูหนังเสร็จออกจากโรงเพื่อนก็ถามเราว่าเฮ้ยหนังเป็นไงอะแกเราก็บอกเพื่อนว่า I've seen better ฉันเคยดูเรื่องที่มันดีกว่านี้แปลว่าเรื่องเนี้ยไม่ดีหรือว่าแบบห่วยอะไม่ได้เรื่องหรือว่ามีเพื่อนเอาอะไรมาให้ดูดีเอารถมาให้ดูวิคันนี้แกดีมากเลยนะคันนี้สุดยอดเลยออปชั่นนู่นนี่นั่นเพื่อนก็บอกว่า I have seen better ฉันเคยเห็นคันที่ดีกว่านี้คันที่โชว์รูมเมื่อกี้ไงที่เซลบอกว่า second to none โยงกลับไปได้ I have seen better จึงแปลว่าเคยเจอที่ดีกว่านี้เคยเจอที่ดีกว่านี้หรือว่าเคยเห็นที่ดีกว่านี้ค่ะแปลตรงตัวนิดหนึ่งสำนวนสุดท้ายนะคะ such a chore ดูรูปนิดนึงทำงานจนแบบเอาหัวโขกโต๊ะโขกคีย์บอร์ดละ such a chore อยู่บ้าน work from home ทุกวันเลยแบบมัน such a chore แบบ
ไม่ได้ไปคาเฟ่ไม่ได้ไปไหนเลยมันซัสชอแล้วว่ะช่วงเนี้ยซัสชอก็แปลตามสภาพที่เขาเป็นเลยค่ะคือเขา boring ค่ะคือมันน่าเบื่องานที่มันซัสชอคือมันน่าเบื่ออย่างเช่นบอกว่างานบ้านรดน้ำต้นไม้ต้องซักผ้าต้องถูบ้านต้องกวาดบ้านต้องเช็ดกระจกต้องล้างรถซัสชอมันเป็นงานที่น่าเบื่อประมาณเนี้ยซัสชอก็เลยแปลว่าน่าเบื่อนั่นเองนะคะนี่ก็คือ8สำนวนที่เราคัดมาเราคิดว่ามันน่าจะยังมีอยู่ใน New Seal Tep ที่เป็น listening นะคะ idiom มันก็น่าจะยังมีสำนวนพวกนี้อยู่ค่ะยังไงก็ฝากจำแล้วก็นำไปใช้แล้วก็หวังว่าพอตอนเจอข้อสอบได้ยินคำพวกนี้ก็จะนึกถึงเราบ้างนะคะพาร์ทถัดมาของ New Seal Tep 2022 ที่เราคิดว่ามันก็น่าจะยังมีอยู่ค่ะนั่นก็คือในเรื่องของ error ขาประจำไวยากรณ์ที่พบเจอแน่ๆในข้อสอบ error แล้วก็น่าจะยังมีอยู่เขาก็ต้องวนเรื่องราวเหล่านี้เอามาออกอยู่แน่นอนนะคะที่จะต้องให้ทุกคนลองทำข้อสอบเหล่านี้ดูค่ะซึ่งเราก็คัดมาให้ทำกันทั้งหมด6ข้อโดยที่คิดว่าการที่เขาโจทย์หลอก error ประเภทนี้มีอยู่แน่ๆยังไงก็จะมีอยู่ใน error ต่อไปนะคะข้อที่1เนี่ยเราเอาตัวอย่างโจทย์ในเรื่องของการใช้ pronoun ไม่ถูกต้องค่ะในข้อนี้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาโจทย์ error ที่เขาออกเนี่ยนะคะการใช้ pronoun ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าใช้ pronoun ผิดเพศเป็นผู้หญิงไปใช้ his ไปใช้ he ใช้ pronoun ผิดพจน์เป็นเอกพจน์ไปใช้ are อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้ pronoun ผิดประเภทไปเลยอย่างเช่นควรจะใช้ relative pronoun who ดันไปใช้ whose relative pronoun ควรจะใช้ which ดันไปใช้ when อะไรประมาณนี้ค่ะนั่นคือเรื่องของลักษณะการใช้ pronoun ไม่ถูกต้องที่คิดว่ามันจะยังต้องมีอยู่แน่ๆเลยทีนี้ลองมาดูโจทย์กันนะคะอย่างตัวอย่างข้อที่1นะคะโจทย์บอกว่า a man along with his friends was crashed นะคะ was crashed ขีดนะคะ by a car coming towards them on the other side of the road one was killed on spot whereas other was seriously injured ผู้ชาย2คนนะคะถูกชนด้วยรถยนต์ที่พุ่งเข้ามาหาเขาอีกฝั่งหนึ่งจากอีกฝั่งหนึ่งของถนนคนหนึ่งเนี่ยถูกฆ่าที่เกิดเหตุเลยค่ะ kill on spot ในขณะที่อีกคนนะคะ was seriously injured ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสเราดูทีละข้อนะคะอันแรกเนี่ยเป็น passive เวลาเราใช้ was crash หลายๆคนก็อาจจะมองว่าอ้าวมันมี2คนนี่ก็คือคนที่1คือ a man คนหนึ่ง with his friend คือคนที่2แต่เขาก็จะลืมกันไปค่ะในหลักการว่าถ้าเกิดมีคำเชื่อมว่า along with เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราให้กริยายึดตามประธานตัวแรกก็คือคำว่า a man เท่านั้นเพราะฉะนั้น was crash ในข้อ A ก็เลยถูกต้องค่ะส่วนข้อที่2ข้อ B บอกว่า coming towards them ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะคะเพราะว่าเป็นคำบุพบทขยายบอกตำแหน่ง location นะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ on the other side of the road ก็คือบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรผิดนะคะข้อ C ก็ยังถูกทีนี้ข้อ D เนี่ยค่ะข้อ D whereas other was seriously injured จะเห็นว่าจาก choice เนี่ยค่ะทั้งหมดจากประโยคทั้งเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีอยู่2คนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาอธิบายไปแล้วว่าคนหนึ่งเนี่ยเขาถูกฆ่าถูกทำให้เสียชีวิตเลย on spot แต่ว่าเรามาเจอคำนี้ไงคะทุกคน others ใช่ไหมคะเรามาเจอคำว่า other ตรงนี้ค่ะซึ่ง other แปลว่าอะไรคะแปลว่าอีกหลายคนถูกไหมคะแต่ในขณะที่โจทย์เนี่ยหมายถึงมีแค่กี่คน2คนแล้วเขาพูดไปแล้วด้วยนะคะ1คนตรงนี้ก็เหลืออีกแค่1คน other ก็เลยผิดค่ะข้อนี้เลยผิดที่ข้อ D ดอกจาก other เติม s ให้แก้เป็นอะไรดีคะ
ที่ถูกต้องคือแก้เป็น the other ค่ะเพราะว่าเหลืออีก1คนที่เรารู้ว่าหมายถึงใครเพราะเขาพูดมาก่อนในประโยคก่อนหน้าแล้วว่ามี2คนใช่ไหมคะ one was killed at on spot ก็จะเหลือ the other ค่ะเหลืออีก1ที่เราเฉพาะเจาะจงเพราะรู้ว่าหมายถึงใครนั่นก็คือเรื่องของการใช้ pronoun ผิดประเภทนะคะข้อที่1ต่อมานะคะเรามาดูในข้อที่2ตัวอย่างในข้อที่2ค่ะโจทย์ให้มาว่า new learning opportunities for the University of Pittsburgh Summer School are open นะคะ are open to they seeking to expand and advance skill and knowledge in language and literature หมายความว่าไงหมายความว่าโอกาสการเรียนรู้ใหม่ๆสำหรับเรียนซัมเมอร์ในพิตต์สเบิร์กนะคะใน University of Pittsburgh กำลังเปิดเพื่ออะไรคะเพื่อให้กับคนที่กำลังมองหาที่จะขยายเรื่องของทักษะที่มัน advance มากขึ้นหรือว่า knowledge ที่เกี่ยวกับเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องของวรรณคดีต่างๆทีนี้เรามาดูทีละพาร์ทกันนะคะในข้อ A ค่ะ new learning opportunities ตรงนี้ก็จะเป็น noun โดยที่มี adjective new ขยายถูกไหมคะ for สำหรับใครก็เป็นบุพบทใช่ไหมคะ for ตรงนี้เราก็ยังหาข้อผิดให้เขาไม่ได้ for the University of Pittsburgh Summer School are open ก็เปิดละ are open ถูกต้อง to เปิดให้กับใครคะตรงนี้ต้องเป็นคนใช่ไหมคะคนที่เขากำลังมองหา seeking to กำลังมองหาที่จะขยายแล้วก็เรื่องของที่จะมองเรื่องทักษะที่มันแอดวานซ์มากขึ้นแล้วก็ความรู้ในเรื่องของภาษาแล้วก็วรรณคดีเราใบ้มาแล้วว่ามันผิดในเรื่อง pronoun ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วก็ง่ายมากเพราะเราใบ้มาแล้วนั่นเองข้อนี้มี pronoun อยู่ตรงนี้ค่ะ they แต่ทุกคนสังเกตไหมคะว่า they เนี่ยมันเป็น pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ they ต้องเป็น subject ค่ะซึ่งพอเป็น subject ต้องบวกด้วย verb แท้ใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ยเขาเอา they มาไว้ตรงเนี้ยแล้วต่อด้วย seeking to มันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้เพราะ they เป็นได้แค่ประธานเท่านั้นแต่ตรงเนี้ยมันเปิดให้กับใคร open to ใครที่สนใจมันต้องเป็นคนที่สนใจก็คือกรรมค่ะ to คนที่สนใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆหา advanced skill มาเรียนเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรรมเหล่านั้นจะต้องแก้จาก they ให้เป็นซึ่งเป็นคนที่ไม่เจาะจงด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะมาเรียนเพราะฉะนั้นต้องแก้เป็น open to those ค่ะจาก they นะคะเราก็แก้เป็น those ค่ะ to those seeking to expand and advance skill เห็นไหมคะ to บวกด้วย object นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น pronoun ที่เป็น object ค่ะ to those ก็จะเป็น pronoun ที่เป็น object เราก็จะเห็นได้ว่าข้อนี้เขาเป็นการหลอกเรื่องการใช้ pronoun ผิดประเภทอีกแล้วค่ะผิดจากการที่ใช้ they ที่เป็น pronoun ที่ต้องทำหน้าที่เป็น subject เท่านั้นเอาเขามาทำเป็นกรรมไม่ได้ไม่ถูกต้องนะคะก็ต้องเปลี่ยนค่ะตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนก็เป็นวิธีการสังเกตของเรานะคะซึ่งก็คิดว่าเรื่องพวกนี้ก็จะยังต้องมีอยู่ต่อไปนะคะจะยังต้องมีอยู่ต่อไปก็เลยตอบข้อ B นั่นเองค่ะต่อมาค่ะเรามาดูข้อที่3ค่ะข้อที่3โจทย์ให้ว่า the employees of a law firm have informed to attend the annual meeting and send the working assessment report to the manager last week TikTok คราวนี้ไม่ใช่เรื่อง pronoun แล้วเป็นเรื่องใหม่ค่ะเป็นเรื่องการใช้ tense ไม่ถูกต้องนะคะเป็นเรื่องการใช้ tense ไม่ถูกต้องซึ่งการใช้ tense ไม่ถูกต้องก็เป็นอะไรที่ error ชอบเอามาออกมากฮอตฮิตมากค่ะ
tense ไม่ถูกต้องเนี่ยมีวิธีการสังเกตหลักๆอยู่2อย่างคือใช้ tense ผิด12 tense หลักเนี่ยต้องแม่นโครงสร้างว่า past tense present tense future tense แล้วก็ท้ายของมันแต่ละประเภทเนี่ย simple continuous perfect ใช้ยังไงเนี่ยต้องไปดูว่ามันใช้ยังไงมันใช้ผิดยังไงกับการใช้ voice ผิดก็เกี่ยวข้องกับ tense เหมือนกัน voice ในที่นี้หมายถึง active voice กับ passive voice ค่ะถูกกระทำกับกระทำเองนะคะในข้อนี้เรามาดูเราจะเห็นนะคะถ้าเราอ่านปุ๊บเราจะต้องเตะตากับคำที่เป็นคำบอกเวลาว่า last week คืออาทิตย์ที่แล้วค่ะซึ่งคำว่า last week เป็นคำบอกเวลาที่มักจะอยู่ใน past simple เพื่อบอกถึงความเป็นอดีต employee of a law firm have informed ก็คือได้รับอะไรคะ have informed to attend the annual meeting ถ้าแปลอย่างเงี้ย have informed เป็น tense อะไรตามโจทย์ก่อน has have บวก verb ช่อง 3 คือ present perfect tense ค่ะอันนั้นแปลว่าเขาแจ้งตัวเองนะคะ employee of a law firm ของบริษัทกฎหมายแจ้งว่าจะเข้าร่วมการประชุมประจำปี annual คือประจำปี and send the working แล้วก็ send the working assessment ส่งแบบประเมินการทำงาน report เนี่ยรายงานแบบประเมินการทำงานให้กับผู้จัดการอาทิตย์ที่แล้ว send เนี่ยหลายๆคนมองว่าverb มันถูกไหมเพราะบอกว่าเรื่อง tense นี่ send เนี่ยนะคะเดี๋ยวขอไฮไลท์ให้เหมือนกันมันเป็น verb ที่ตามหลัง to คู่กับคำว่า attend ค่ะมันคือ to attend แล้วก็ to send นั่นเองเพราะว่าเขาถูก inform ให้บอกแต่ว่าสังเกตว่าสิ่งที่เมื่อกี้พูดย้ำ2 รอบแล้วว่ามันน่าจะไม่ถูกต้องเลยก็คือข้อที่บอกว่าเป็น present perfect เนี่ยค่ะถ้า present perfect คือไม่ใช่ last week แล้วถูกไหมคะแล้วก็อีกอย่างคือเขาเนี่ยไม่ได้แจ้งตัวเองค่ะแต่ว่าเขาพนักงานจะต้องถูกแจ้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ขอวงข้อที่ผิดก่อนคือข้อ A และเราจะแก้ยังไงข้อที่1แก้ให้เป็นอดีตก่อนโดยที่เป็น have inform ไม่ได้แล้วก็เป็น have inform มันเป็น present perfect เพราะแก้ให้เป็นอดีตต้องแก้ให้เป็นอดีตที่เป็น passive voice อีกต่างหากค่ะเพราะเขาถูกแจ้งมันก็เลยควรจะแก้เป็นอะไรดี employee เป็นประธานพหูพจน์ค่ะแล้วเป็นกระทาที่ทำที่เป็นกรรมใช่ไหมคะ were in form นั่นเองค่ะ were in form ในที่นี้ก็จะเป็น past simple tense ที่เป็น passive voice ค่ะเห็นไหมคะมันแก้2ชั้นเลยนะคะตรงนี้เพราะว่าเขาถูกให้ข้อมูลเขาไม่ได้แจ้งตัวเองเขาถูกแจ้งข้อมูลก็เลยผิดที่ข้อ A ค่ะดูเรื่อง past เห็นจากคำว่า last week นะคะแล้วเราก็มาดูต่อว่า have informed เป็น present perfect ไม่ใช่ละพอมาตีความหมายปุ๊บเขาแจ้งตัวเองไม่ได้เขาต้องถูกแจ้งและเขาถูกแจ้งในอดีตก็คือ past simple และ past simple ตัวนี้ถ้าแก้ก็ต้องเป็น were informed เพราะ employee เป็นประธานพหูพจน์นั่นเองค่ะเห็นไหมคะนี่คือเรื่องการใช้ tense นะคะต่อมาเป็นเรื่องของการใช้ tense อีกเช่นเดียวกันค่ะเราดูโจทย์นิดนึงโจทย์บอกว่า scientists นะคะ have thought that humans only start emitting significant quantities of greenhouse gas in the 19th century after the industrial revolution occursเขาบอกว่า subject คือนักวิทยาศาสตร์ have thought that หลัง that เป็นประโยคนะคะจำไว้ว่า human ประโยคหลัง that human only start emitting significant quantity of greenhouse gas มนุษย์เนี่ยเริ่มที่จะปล่อยแก๊สเรือนกระจกอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ยในช่วงศตวรรษที่19หลังจากที่อะไรคะเกิดยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้น after นะคะยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม occurs เราจะมีตัวใบ้ตรงนี้ค่ะ 19th century
แล้วก็หลังจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะเหมือนจะซับซ้อนแต่ว่าจุดใต้ตำตอค่ะเพราะว่าอะไรคะนี่ไงคะยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นใน 19th century ใช่ปะคะเกิดขึ้นในอดีตอยู่ๆจะมาเป็น Industrial Revolution occur เติม s เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผิดก็คือข้อ d doc ค่ะ occur เติม s ไม่ได้ต้องทำให้ occur เป็น past tense นั่นก็คือ occur ed ค่ะแก้ให้เป็น past tense ซะนะคะจุดใต้ตำตอเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ tense ผิดแค่นั้นเองค่ะต้องเป็น past simple tense ค่ะในข้อ 4 นะคะเห็นไหมคะเรื่องการใช้ tense มีวิธีการดูแบบง่ายๆเลยค่ะทีนี้มาดูเราเหลือกี่ข้อเราเหลือแค่อีก2ข้อข้อ 5 ค่ะเป็นเรื่องการใช้คำเชื่อมละซึ่งเราก็คิดว่า new seal tep ยังไงก็จะยังต้องมีเรื่องการใช้คำเชื่อมมาออกหลอกในข้อสอบ error แน่นอนการใช้คำเชื่อมเนี่ยวิธีการดูก็จะมีหลักใหญ่ๆอยู่2ประการก็คือการใช้คำเชื่อมที่ผิดความหมายค่ะแล้วก็การใช้คำเชื่อมที่มันผิดประเภทผิดความหมายก็อย่างเช่นความหมายมันควรจะเป็นเพราะว่าแต่ดันไปใช้ความหมายว่าดังนั้นการใช้คำเชื่อมผิดประเภทก็อย่างเช่นมันควรจะเชื่อมด้วยคำที่ตามด้วยประโยคแต่มันดันไปใช้คำเชื่อมเป็นคำที่ต้องตามด้วยบุพบทประมาณนี้ดูตัวอย่างโจทย์นะคะโจทย์ให้มาว่า however นะคะ however Bolivia เนี่ย considers as one of the poorest country in Latin America, its economy has grown rapidly in recent years as exporting gas and mineral นะคะโจทย์ตีความได้ว่าอย่างไรก็ตามโบลิเวียถูกมองว่าโบลิเวียเนี่ย consider ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในแถบลาตินอเมริกาแต่ว่าเศรษฐกิจของประเทศเขาเนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากการส่งออกก๊าซธรรมชาติแล้วก็แร่ธาตุอันเนี้ยเราใบ้มาแล้วว่าคำเชื่อมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันแน่นอนว่ามันต้องผิดที่คำเชื่อมมันผิดที่ข้อ A แน่ๆแต่ว่ามันผิดเพราะอะไรล่ะคำเชื่อมในข้อ A เราเห็นได้ว่าข้อนี้มันขัดแย้งกันถูกไหมคะมันขัดแย้งกันคือเขาดูยากจนแต่เขาเศรษฐกิจเขาเติบโตเพราะเขาส่งออกแก๊สกับแร่มันดูขัดแย้งแต่ถ้าเราใช้ however เนี่ยความหมายของ however มันคือการบอกเหตุผลนะคะก็คืออย่างไรก็ตามมันไม่ได้ขัดแย้งกันเราต้องการคำเชื่อมที่มันขัดแย้งเพราะฉะนั้นเราใช้คำเชื่อมอะไรก็ได้ที่เป็นคำเชื่อมที่ตามด้วยประโยคแล้วแปลว่าขัดแย้งเช่นเราแก้เป็น even though หรือเราจะแก้เป็น although หรือจะแก้เป็น though ก็ได้ซึ่งมันจะแปลว่าแม้ว่ามันก็จะตามด้วยประโยคที่มันขัดแย้งกันนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ A ค่ะคำเชื่อมผิดประเภทนั่นเองนะคะอีกกรณีที่ต้องแก้อีกก็คือว่า consider เนี่ยโบลิเวียพิจารณาตัวเองไม่ได้ค่ะแต่โบลิเวียจะต้องถูกพิจารณาเพราะฉะนั้นแก้อันนี้เหมือนจะจบแต่ไม่จบมันเป็นคำเชื่อมบวก voice ค่ะมันจะต้องเป็นโบลิเวียถูกพิจารณาเราก็เลยต้องแก้ตรงนี้ต่อด้วยก็คือ consider เนี่ยมันเป็น active ใช่ไหมคะเราจะต้องแก้ให้เขาเป็น passive ค่ะคือเขาถูก consider เพราะฉะนั้นข้อ A ก็จะตอบได้อย่างถูกต้องถ้าเราแก้ให้ถูกทั้ง2จุดอย่างไรก็ตามข้อสอบไม่ได้ request ให้เราแก้แต่การที่เรารู้มันทำให้เราต่อยอดไปมองข้อสอบอื่นๆทะลุได้มากขึ้นค่ะมันข้อ A ก็เลยผิดที่ however แล้วก็ consider นั่นเองนะคะผิดที่เรื่องของคำเชื่อมแล้วก็เรื่องของ voice ด้วยค่ะข้อนี้นะคะข้อสุดท้ายที่เราคิดว่ามันก็ยังมีในข้อสอบ error ต่อไปใน new CU TEP เนี่ยก็คือการใช้ verb ไม่แท้ค่ะนะคะเรื่องของการใช้ verb ไม่แท้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการดูก็คือ verb แท้หลักการง่ายๆเลย simple verb แท้ผันตาม tense นะคะ verb แท้ผันตาม tense กับอันที่2คือ verb แท้ผันตาม subject ผันตามประธาน
verb แท้ผันตาม tense verb แท้ผันตามประธานเรามาดูตัวอย่างกันค่ะโจทย์ให้ว่า flip books are similar to the film pictures หนังสือเปิดภาพเนี่ยมันคล้ายกับภาพในฟิล์ม appear to move on the screen in that they contain still picture flashing one after another มันประกอบไปด้วยภาพนิ่งเนี่ย flashing แล้วก็ฉายไป one after another วิธีการไล่เรื่อง verb เนี่ยเราจะต้องมีการเขียนนิดนึงค่ะเราต้องเขียนว่าตรงไหนเป็น subject ตรงไหนเป็น verb อันที่1 flip books เนี่ยเป็น subject are similar to เนี่ยก็เป็น verb ของ flip book ถูกไหมคะ to the film picture appear เนี่ยเป็น verb ตัวต่อมาละแต่ว่ามันต้องดูว่ามันตาม tense ไหนส่วน move on เป็น verb infinitive ที่ตามมาหลังคำว่า to in that they เป็น subject they แทน flip book contain ก็เป็น verb ของ they ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น verb มีอยู่แค่นี้จบแล้วที่ในข้อสอบตัวนี้แต่ว่า appear เนี่ยที่เราขีดมันเกิดขึ้นโดยที่อยู่ๆจะมาเป็น infinitive อยู่เฉยๆตรงเนี้ยไม่ได้มันไม่ได้เพราะว่ามันมี verb แท้แล้วคือ are similar to the film picture ตรงนี้มันคือส่วนขยายเพราะฉะนั้นพอมันทำหน้าที่เป็นส่วนขยายมันต้องการจะบอกว่า flipbook เนี่ยมันปรากฏตัวขึ้นหรือว่ามันเกิดขึ้นในการที่จะเคลื่อนไหวไปเรื่อยบนจอเนี่ยมันต้องการจะขยายเพราะ flipbook มันเคลื่อนไหวเองปรากฏตัวเพื่อเคลื่อนไหวเองถูกไหมคะมันก็เลยจะต้องแก้ค่ะว่า verb แท้ที่ประธานกระทำกริยาเองเราเรียกกันว่า past participle ค่ะหรือโครงสร้างมันคือ verb เติม ing นั่นเองเพราะฉะนั้น appear อยู่รูปนี้เฉยๆไม่ได้เราต้องแก้ appear ให้เป็น appearing แบบนี้ค่ะก็คือทำให้เขาเป็น verb ไม่แท้ซะถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง appearing to move on คำตอบที่ผิดของข้อนี้ก็เลยผิดที่ข้อ B boy นั่นเอง appear ผิดค่ะ appear ผิดเพราะฉะนั้นจาก appear แก้เป็น appearing มันก็ยังเป็นเรื่องของการใช้ verb ไม่แท้ที่เป็นรูป present participle ค่ะนะคะสรุปแล้วเรื่องของ error เทรนด์ที่เราคิดว่ายังมีอยู่ใน New Seal Tech ปีหน้าเนี่ยก็เนี่ยตามนี้เลยค่ะที่เรารีวิวกันมาถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยติดตามได้ที่จุฬาติวเตอร์นะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสำหรับ error ขาประจำค่ะสำหรับที่เราคัดมาสำหรับ New Seal Tech ปี 2022 อีกประเภทหนึ่งสำหรับข้อสอบก็คือ reading question ที่เป็นการถามคำถามที่เป็นเรื่องของ synonym หรือว่าเรื่องของ context clue นั่นเองค่ะเราจะต้องมีวิธีการเดาคำศัพท์ที่มันจะมาปรากฏอยู่ในคำถามใน part reading เพราะ part reading เนี่ยเขาไม่ถามแค่เรื่องราวที่อาจจะ passage อย่างเดียวเขาจะมีการถามคำศัพท์ด้วยซึ่งคำศัพท์นั้นน่ะก็ต้องมีพื้นฐานมาจากการที่เราจะต้องรู้ศัพท์รู้ context clue รู้ synonym รู้วิธีการเดาวิธีการใบ้ของคำนะคะเราก็เลยคัดแบบฝึกหัดมาให้เราลองดูค่ะว่าเนี่ยมันจะต้องเดาแบบไหนถ้าเราเจอศัพท์ยากๆในข้อสอบ reading นะคะเราก็คัดมาเป็นประโยคสั้นๆให้ข้อแรกโจทย์บอกว่า Nadesh usually assiduous but today he is too lazy to work ณเดชน์เนี่ยปกติ assiduous แต่วันนี้เขาขี้เกียจเกินไปที่จะทำงานข้อนี้วิธีการสังเกตเห็นbutใช่ไหมคะเท่ากับขัดแย้งแต่ว่าจริงๆเขาไม่ใช่คนขี้เกียจบอก today he is too lazy to work จริงๆเขาคงไม่ใช่คนขี้เกียจแน่ๆแต่ว่าทำไมคะวันนี้เขาเกิด assiduous ตรงกันข้ามกับ lazy มันคือควรจะเป็นคำว่าอะไรเพราะ lazy คือขี้เกียจเพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกับขี้เกียจก็คือขยันนั่นเองเห็นไหมเราใช้ context clue ก็คือตัวใบ้ใน context นะคะเป็นตัวช่วยเราเพราะฉะนั้น assiduous คำที่เหมือนกันก็คือ assiduous industrious ค่ะที่ขยันแล้วก็
persevering ที่ขยันที่อุตสาหะพอแปลรวมกันก็จะแปลว่าณเดชน์เนี่ยปกติเขาเป็นคนที่ assiduous ขยันนะแต่วันนี้เขา too lazy ขี้เกียจเกินไปที่จะทำงานนั่นเองข้อที่1เห็นไหมวิธีการเดาหลักการเหล่านี้มีอยู่ตลอดไปแน่นอนค่ะรับรองว่า New Series Tech ก็จะต้องมีเรื่องมาให้เราเดาแบบนี้ศัพท์เหล่านี้ก็จะยังมีอยู่ค่ะถัดมาค่ะ Rose are dormant in the winter in cold climates but come to life in the spring เห็นไหมคะมีคำว่า but อีกแล้วซึ่งแสดงความขัดแย้ง but come to life ก็คือกลับมามีชีวิตชีวาเห็นไหมคะเรามีคีย์เวิร์ดอีกคือ winter กับ spring ก็คือฤดูใบไม้ผลิ winter ก็คือฤดูหนาวทุกคนรู้แต่ประเทศไทยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นกุหลาบเขาจะทำไมในฤดูหนาวนะคะในอากาศที่เย็นมีน้ำแข็งโหหิมะตกน้ำแข็งนะคะแต่พอช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาก็จะเริ่มแรกแย้มบานขึ้นใหม่ในฤดูใบไม้ผลิเอาอะไรดีดอกมันน่ะมันจะต้องตรงกันข้ามกับคำว่า come to life แน่ๆค่ะเพราะว่าโจทย์มันก็ให้มาขัดแย้งกันอยู่แล้วด้วยคำว่าบัดเพราะฉะนั้น dormant จึงแปลว่าไม่มีชีวิตชีวานั่นเองไม่มีชีวิตชีวานะคะไม่มีชีวิตชีวาหรือแปลว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฉยๆพักผ่อนนะคะจริงๆแล้วซิโนนิมของเขาก็จะมีดังนี้ inactive ค่ะ potential ค่ะแล้วก็ resting ค่ะนั่นก็คือคำของเขานะคะซึ่งหรือถ้าแปลแบบ specific เลยของเขานะคะ dormant เนี่ยเป็น adjective ก็จะแปลว่าที่หลับไหลคือกุหลาบก็จะแบบเหมือนจำศีลหลับไหลนะคะไม่สดชื่นก็แปลได้คำแปลเนี่ยขึ้นอยู่กับบริบทนั่นเอง dormant เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการนอนก็ได้ค่ะลากศัพท์เขามาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะถ้าเราไปต่ออาจจะยาวนะคะแต่เราอยากอธิบายก็คือ dorm ค่ะ dorm เป็น noun แปลว่าหอใช่ไหมคะอยู่ dorm หรือว่า dormitory นะคะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการนอนก็คือนิ่งๆนอนเพราะฉะนั้น dormant ก็เลยแบบว่าไม่มีชีวิตชีวาหรือว่าที่นอนที่หลับไหลที่ไม่สดชื่นนั่นเองค่ะโอเคข้อ2ประมาณนี้ไปดูข้อ3กันตัวอย่างข้อ3โจทย์ให้ว่าอะไรโจทย์บอกว่า while สมชาย happy with plenty of money to spend his mother เนี่ย is suffering from penury สมชายเนี่ยมีความสุขกับการใช้เงินจำนวนมากค่ะ while เป็นตัวบอกถึงความขัดแย้งอีกแล้วค่ะสมชายเนี่ย happy เห็นไหมคะ happy เลยแต่ว่า his mother เนี่ยเขา suffering from penury ค่ะ suffering from penury สมชายเนี่ย happy กับ plenty of money ใช่ไหมคะแม่เนี่ย suffering ก็ตรงกันข้ามกับ happy ละเพราะฉะนั้น plenty of money ก็ควรจะตรงข้ามกับ penury ใช่ไหมคะ penury ก็ควรจะตรงกันข้ามกับคำนี้มีเงินมากกับ penury เดาได้ไหมง่ายเลยค่ะยากจนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น penury เนี่ยจึงแปลว่ายากจนก็คือแม่เนี่ย suffering จากความยากจนเพราะฉะนั้นคำศัพท์ของคำว่าความยากจนพรั่งพรูเข้ามาเลยค่ะเป็นคำนามมีอะไรบ้างคะคำว่าผัวไม่เอาเลยนะคะเก่า poverty ค่ะ poverty privation ค่ะอะไรอีกคะยากจนค่ะ impoverishment ค่ะยากจนนะคะแล้วทีนี้ยากจนก็ต้องมีซิโนนิมสิคำนามที่แปลว่า plenty of money หรือว่าร่ำรวยถ้านาวที่แปลว่าร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยมั่งคั่งอะไรบ้างwealth นะคะ prosperity affluence
well off อาจจะมีมากกว่านี้นะคะแต่เราคัดมาให้ประมาณนี้เพื่อให้เห็นภาพก่อนนะคะwealth prosperity affluent well off well to do คือความมั่งคั่งร่ำรวยก็ตรงกันข้ามกับ penury poverty privation แล้วก็ impoverishment ค่ะ synonym context clue ก็ยังจะต้องมีอยู่ข้อถัดไปlike other friends in this class โจทย์ให้มาว่า like other friends in this class who are intensely enthusiastic or devoted Tom is ardent อันนี้ like other friends ใช่ไหมคะแปลว่าเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆในคลาสเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆในคลาสเลยที่เขา intensely enthusiastic คีย์เวิร์ดก็คือคำนี้ค่ะคำนี้เขา enthusiastic ซึ่ง enthusiastic แปลว่า active แปลว่ากระตือรือร้นใช่ไหมคะกระตือรือร้น intensely ก็แปลว่าอย่างมากนะคะอย่างมาก Tom ก็ ardent เหมือนกัน ardent ก็คือ like other friend ก็แปลว่าเหมือนกันก็แปลว่า enthusiastic เพราะฉะนั้น ardent จึงแปลเหมือน enthusiastic ค่ะแปลว่าอะไรกระตือรือร้นนั่นเองแต่แค่ ardent อย่างเดียวคิดว่าพอไหมกับคำศัพท์ที่ควรรู้เพื่อการทำข้อสอบ New CUTEP 2022 ไม่พอค่ะ enthusiastic ก็ไม่พอค่ะเพราะฉะนั้นคำที่แปลว่ากระตือรือร้นยังมีอีกดังต่อไปนี้ active ค่ะ dynamic ค่ะ energetic ค่ะ vigorous ค่ะardent ด้วยใช่ไหมคะทีนี้ขออนุญาตให้คำตรงกันข้ามที่แปลว่าไม่กระตือรือร้นก็คือเฉื่อยหรือว่าช้าพวกแบบขี้เกียจเฉื่อยไม่อยากทำไม่อีกคนหนึ่ง active อยากทำนี่นะคะเฉื่อยคืออะไรอันแรกทุกคนรู้ lazy idle sluggish หรือบางทีเขาใช้ด่าคนไม่ใช่ด่าไม่เชิงด่าแต่ว่าสล็อตเหมือนตัวสล็อตช้านะคะประมาณนี้นะคะสำหรับอะไรที่แบบว่า active energetic vigorous dynamic นะคะพวกแบบมีความกระตือรือร้นตลอดเวลาคำถัดไปโจทย์ให้ว่า colds are contagious I had one then my sister caught it cold ในที่นี้ก็คือไข้หวัดศัพท์ยุคในอนาคตปีหน้าถ้าเรามีโอกาสได้ทำข้อสอบแน่นอนรับประกันการันตีเลยต้องมีเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเรื่องโควิดเรื่องการแพร่ระบาดของโรคเรื่องการรักษาเรื่องการฉีดยาเรื่องอาการปอดบวมเรื่องการวิกฤตการนู่นนี่นั่นเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับผลกระทบของโลกมีแน่ๆแล้วมันต้องมีคำนี้แน่ๆค่ะ contagious นะคะ contagious เป็น adjective นะ cold เนี่ยมัน contagious ฉันเป็นปุ๊บพี่สาวเป็นต่อแปลว่ามันเป็นโรคติดต่อหรือว่าที่ติดต่อได้ค่ะถ้า contagious เนี่ยเป็น adjective แปลว่าที่ติดต่อได้นะคะที่ติดต่อได้หรือบางทีเนี่ยเราก็ใช้คำว่าคืออันเนี้ย contagious มันติดต่อแต่ถ้าเกิดมันมีคำว่า infectious เนี่ยมันเหมือนกับติดเชื้อเนาะมันก็จะไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นเพราะบางทีการติดเชื้ออาจจะไม่ได้ติดต่อก็ได้นะคะ infectious แต่จะให้คำนามที่แปลว่าโรคติดต่อค่ะที่คิดว่าทุกคนควรรู้นะคะ1คือ pandemic COVID-19 is a pandemic นะคะ2คือ contagion โรคระบาดนะคะโรคติดต่อโรคระบาด3คือ plague ค่ะ4คือ outbreak นะคะอันนี้ก็คือพวกกลุ่มที่แปลว่าโรคติดต่อแล้วก็ควรรู้ค่ะเพราะว่าโน้ตไว้เลยนะคะต้องไปดูศัพท์ที่เกี่ยวกับโควิด -19 รับประกันได้มีแน่นอนแล้วบางทีเขาไม่ใช้แบบนี้เขาก็ใช้คำว่า widespread ด้วยนะคะ
อะไรที่มันแพร่กระจายได้นะคะแพร่กระจายได้นะคะต่อมานะคะ contagious ที่ติดต่อได้นะต่อมาค่ะโจทย์ให้มาว่าอะไรโจทย์ให้ว่า the river was full of noxious material such as cleaning agents from factories and pesticides from nearby farm แม่น้ำเนี่ยเต็มไปด้วยวัตถุที่มัน noxious เช่นสารทำความสะอาดจากโรงงานและยาฆ่าแมลงจากฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆ pesticide คือยาฆ่าแมลงนะคะอันนี้เป็นศัพท์เฉพาะเหมือนกันแล้ว noxious แปลว่าอะไรดีทั้งยาฆ่าแมลงทั้งสารทำความสะอาดเช่นผงซักฟอกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยมันเป็นพวก cleaning agent ซึ่งมันมีสารนะคะ noxious ก็เลยแปลว่าที่อันตรายเป็น adjective เราก็เลยจะมาแตกศัพท์คำว่าที่อันตรายที่เป็น adjective ค่ะที่อันตรายหรือบางทีก็แปลว่าที่เป็นพิษก็ได้ที่อันตรายหรือที่เป็นพิษไปดูกันอันที่หนึ่งก็ใช้บ่อย contaminate ค่ะ contaminate ที่ปนเปื้อนที่เป็นพิษ toxic poisonous นะคะเจอบ่อยค่ะพวกนี้ hazardous jeopardous ที่อันตรายค่ะที่อันตรายหรือว่าที่เป็นพิษนะคะเป็น adjective ทั้งหมดเลยนะคะที่อันตรายที่เป็นพิษ contaminated toxic poisonous hazardous แล้วก็ jeopardous ค่ะแปลว่าที่อันตรายหรือว่าที่มีพิษนั่นเองข้อที่7เรามีให้8ข้อที่7 Thomas Jefferson was a man รู้จักไหมคะ Thomas Jefferson คิดหลอดไฟThomas Jefferson was a man of many flaws ค่ะ For instance he was an outstanding architect of his day he was also an inventor he spoke Greek and Latin and played the violin เขาเป็นคนที่มี many flaws ตัวอย่างเช่นเขาเป็นสถาปนิกที่โดดเด่นมากในยุคของเขาเวลาเราใช้คำว่า of his day นะคือในยุคที่เขาอยู่ยุคของเขานะคะเป็นสถาปนิกที่โดดเด่นมากในยุคของเขาเขายังเป็นนักประดิษฐ์ด้วย inventor เขาพูดภาษากรีกแล้วก็พูดภาษาละตินได้แล้วเขายังพูดไวโอลินไม่พูดไวโอลินเขายังเล่นไวโอลินได้อีกเพราะฉะนั้นเขามี many flair มากเลยค่ะไอ้ many flair ของเขาเนี่ยแปลว่าอะไรดีเดาได้แล้วแหละจากอันเนี้ยสถาปนิกด้วยเป็นนักประดิษฐ์นักคิดค้นพูดภาษากรีกได้เล่นดนตรีก็ได้ความสามารถเยอะเพราะฉะนั้น flair จึงแปลว่าความสามารถนะคะหรือว่าพรสวรรค์นั่นเองความสามารถหรือว่าพรสวรรค์นั่นเองค่ะ flair แล้วก็มีซิโนนิมของคำว่าความสามารถดังต่อไปนี้เป็นคำนามนะคะ flair เป็นคำนามbasic เลยคือ ability นะคะ capability competence skill แล้วก็ versatile ก็คือความสามารถหรือถ้าพรสวรรค์บางทีเขาใช้คำว่า talent ก็มีค่ะหรือว่า gift ก็ได้คนที่มีทักษะพิเศษมี talent มีความสามารถพิเศษนะคะแต่ flair ถ้าเอาเป็นว่าความสามารถเนี่ยก็คือ ability capability competence skill แล้วก็ versatile ค่ะนะคะแน่นอนซิโนนิมพวกนี้ยังเจออยู่ข้อที่8นะคะข้อสุดท้ายของการดู context clue ที่เราฝากไว้โจทย์ว่า the president of the company felt so despondent over its bankruptcy bankruptcy ก็คือสภาวะล้มละลายนะ
ประธานบริษัทเนี่ยรู้สึก despondent มากกับสภาวะล้มละลาย that he went into a deep depression ซึ่งเขาก็ตกอยู่ในสภาวะอะไรคะซึมเศร้าอย่างหนักค่ะตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าอย่างหนัก deep depression นะคะตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าอย่างหนักหรือว่าหดหู่ก็ได้ค่ะ depression หดหู่ก็ได้แปลว่าอะไรดี despondent เดาได้ไหมคะ despondent แปลว่ารู้สึกเขาจะรู้สึกดีไหมบริษัทล้มละลายเขาต้องรู้สึกไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้น despondent แปลว่ารู้สึกแย่ค่ะรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกไม่ดีนะคะซึ่งมันมีความหมายเหมือนกันก็คือ sad melancholy รู้สึกสิ้นหวังก็ได้ค่ะแบบว่าบริษัทล้มละลายสิ้นหวังแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีพวกเนี้ยแปลว่าแย่รู้สึกไม่ดีสิ้นหวังเป็น adjective ส่วน bankruptcy ที่แปลว่าสภาพล้มละลายหรือว่าเศรษฐกิจแย่ไม่ดีเนี่ยเป็นความหมาย negative คำที่ทำนองเนี้ยก็จะมี recession หรือว่าสภาวะอะไรก็ตามที่มันอยู่ในช่วง downturn พวกเนี้ยก็คือเศรษฐกิจไม่ดีค่ะแล้วก็นี่ก็คือฝากไว้นะคะสำหรับ New Trend ของข้อสอบ CUTEP 2022 คิดว่าเรื่องราวเรื่องของ synonym และ context clue ก็ยังจะต้องมีต่อไปแล้ววิธีการเดาวิธีการสะสมเพิ่มพูนคำศัพท์ก็ควรจะใช้หลักการเดิมๆศัพท์ก็พยายามดูนะคะอย่างที่บอกเทรนด์ศัพท์เรื่องใหม่เรื่องโควิด -19 เรื่องสภาพเศรษฐกิจเรื่องสิ่งแวดล้อมไปดูกันให้ดีค่ะมีแน่นอนถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมจุฬาติวเตอร์นะคะฝากไว้ด้วยค่ะ